สาวิกาสื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระทางเครือข่ายวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกรุงเทพผลิตรายการโดยเสถียรธรรมสถานสร้างคนต้นแบบสร้างสังคมอริยะสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสวัสดีค่ะธรรมสวัสดีผู้ปฏิบัติธรรมที่ธรรมศาลาที่เสถียรธรรมสถานแห่งนี้นะคะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะที่ฟังรายการวิทยุสาวิกาอยู่ทางบ้านนะคะทั่วประเทศเลยและรวมถึงคนที่ดูเราอยู่นะคะผ่านทาง Facebook ของเราและรวมถึง www.sdsweb.org แล้วก็ facebook.com/sdsface ด้วยนะคะวันนี้ดีเจอาสาสมัครค่ะเจอรี่จารุรัตน์สุจริตจันทร์นะคะรับหน้าที่ตรงนี้ค่ะและแน่นอนไม่ได้มาคนเดียวนะคะวันนี้ต้อนรับอย่างต้องบอกว่าชื่นใจและชื่นบานมากนะคะที่ได้อยู่ข้างๆกับบุคคลที่ต้องบอกว่าผ่านประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของความเจ็บป่วยยากลำบากมา10 กว่าปีที่แล้วไม่น่าเชื่อว่าบุคคลคนนี้ผ่านความรู้สึกแบบนั้นหนักหนาสาหัสมาและนั่งสดใสอยู่ตรงนี้นะคะธรรมสวัสดีแม่ครูอู่ค่ะชัญญาเศรษฐบุตรนะคะเดี๋ยวเราลองเช็คดูนะคะว่าไม่ธรรมสวัสดีค่ะธรรมสวัสดีทุกท่านและผู้ชมผู้ฟังทางบ้านเจ้าค่ะใช่ค่ะและแน่นอนนะคะว่าในวันนี้ค่ะแม่ครูอู่อยู่แบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายๆท่านนะตรงนี้รวมถึงทางบ้านด้วยนะคะน่าจะเคยมีประสบการณ์ได้เจอกับแม่ครูอู่บ้างเพราะว่าต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่เจอรี่เกริ่นไปนะคะแม่ครูอู่ของเราเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วได้ไหมคะจากเป็นคนไข้ที่เป็นโรคที่ต้องบอกว่าโอกาสน้อยมากที่คนจะเป็นหมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกิน1 เดือนอยู่ได้ไม่เกินยิ่งกว่ามะเร็งอีกนะคะคุณแม่มะเร็งนั่นแหละอ้าวจริงเหรอแต่แม่ไม่เคยเชื่อในการที่กำหนดชื่อโรคไม่เคยเชื่อร่างกายของเราเนี่ยมหัศจรรย์แม่ก็เลยโรคก็แค่คุณหมอกำหนดจริงๆแล้วเป็นผลพวงจากเชื้อโรคเนี่ยไม่ถึง 20% อีก 80% เกิดจากการใช้ชีวิตกินอยู่หลับนอนของเราและความเครียดเนี่ยแสบสุดถ้าเกิดมองย้อนไปแม่ครูอู๋คะ10 ปีที่แล้วแม่ทำอะไรคะช่วงนั้นทำงานเครียดใช่ทำงานที่จริงแม่จะเครียดไม่ได้เครียดเรื่องอื่นหรอกตอนนั้นเป็นนักกฎหมายนะคะเรียนจบนิติบัณฑิตมาก็แต่ป่วยเป็นคนที่ป่วยมาตั้งแต่เป็นผู้ป่วยตั้งแต่เด็ก 8-9 ขวบก็ป่วยแล้วครอบครัวเป็นหมอครอบครัวเนี่ยจะทำงานอยู่2 อาชีพคือหมอรักษาโรคกับหมอด้านกฎหมายเพราะนั้นสิ่งที่เราได้ย่อมดีที่สุดไม่มีใครเลี้ยงไข้ไม่มีใครที่จะให้เราทำร้ายเราไม่มีเพราะนั้นสิ่งที่เราได้ย่อมดีที่สุดอยู่แล้วแต่ไปหาหมอครั้งใดก็ได้โรคกลับมาตอน8-9 ขวบตั้งแต่เล็กเป็นลมยาดมยาหม่องจนกระทั่งยาลดไข้กินยาลดไข้บางทีออกไปนิดนึงยังไม่ได้เป็นไข้เลยก็ได้รับยากันแล้วพวกเราก็จะเป็นแบบนี้กันไว้ก่อนกินยาลดไข้กันไว้ก่อนเดี๋ยวเป็นใช่ไหมโดนเลี้ยงมาแบบนี้กันไว้ก่อนโดนฝนนิดกันไว้ก่อนช่วงนี้หน้าฝนด้วยตอนนี้เราทานยามากๆเพราะเรากลัวไงกลัวป่วยมันก็เลยได้มาเรื่อยๆจนระบบมันไปหมดเลยแล้ววันที่รู้ว่าเป็นที่คุณหมอบอกเป็นมะเร็งที่สมองแล้วตอนนั้นสักอายุประมาณเท่าไหร่คะสัก3แต่งงานมาแล้วคือมันป่วยตลอดอ่ะจนกระทั่งบอกนั่นก็คือสัก30-40นี่มันเท่าไหร่ตกเลขมากตลอดชีวิตนี่ประมาณ50 กว่าตอนนี้50 กว่าเหรอคะ50 60ใกล้60ก็เท่าไหร่ละ40เนาะประมาณ40 กว่าปีโอ้โหแล้วตอนนั้นที่ได้รับฟังจากคุณหมอแล้วตอนนั้นแม่รู้สึกยังไงคะตกใจมากแม่เจ็บป่วยมาตลอดก็รู้สึกว่าการเจ็บป่วยเนี่ยเป็นเหมือนปัจจัยเสริมของเรามีแพ็กเกจเสริมกว่าคนอื่นเท่านั้นเองเขาออปชั่นสูงกว่าคนอื่นเท่านั้นเองนะเป็นรถก็ฟูลออปชั่นแม่บอกโอ้ตอนนั้นก็รักษาไปเพราะครอบครัวเป็นหมอไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็ทานยาเยอะ50-60 กว่าเม็ดแล้วก็ไม่นับอาหารเสริมต่อวันเหรอต่อวันก็มื้อละ10 กว่าเม็ดข้าวหรืออาหารเนี่ยทานเยอะไม่ได้เดี๋ยวเราอิ่มเดี๋ยวเราทานยาไม่หมดเดี๋ยวเราตายทุกคนที่ทานยาเยอะๆจะเป็นแบบนี้หยิบอะไรคุกกี้หรืออะไรเข้าปากหน่อยน้ำหน่อยแล้วก็บิ้วยาเข้าไปจะเป็นแบบนี้เราต้องยอมรับสภาพก็คือกลายเป็นว่ากินยามากกว่าข้าวกินยามากกว่าผลไม้อาหารผักอะไรทั้งหมดทั้งปวงจนกระทั่ง
ตอนสุดท้ายนอนติดเตียงวันๆ5-6 ปีน้ำลายยืดตาปิบพูดก็ไม่ได้ตาก็มองไม่เห็นผมก็ร่วงต้องกระบวนการรักษาจะเยอะมากต้องช็อตไฟฟ้าวันหนึ่งเป็นครั้งละเป็นพันเข็มเยอะลองทุกอย่างลองทุกสิ่งอย่างเราถึงรู้สึกว่าผู้ป่วยเนี่ยบางทีเนี่ยมีทางคืออย่างนี้เหมือนกับตอนเด็กๆน่ะที่ครูบอกว่าเอากระป๋องน้ำอัดลมกระป๋องน้ำลมจะเหมือนกันใช่ไหมแต่เอายี่ห้อหนึ่งแล้วเรามีอีกยี่ห้อหนึ่งไม่ได้เราต้องเอายี่ห้อตามที่ครูสั่งใช่นึกออกไหมเราเป็นเด็กดีเราเป็นเด็กดีเพราะว่าเรากลัวครูดุเหมือนกันเป็นเด็กดีมากกินยาช็อตไฟฟ้าหรือว่าฉีดยาหรืออะไรทำทุกสรรพสิ่งเพราะเรากลัวตายไงเราก็เลยทุกสิ่งอย่างที่คุณหมอบอกนั้นจัดเต็มทุกสิ่งแล้วร่างกายเป็นยังไงคะก็ยิ่งรักษาก็ยิ่งจากพูดได้เดินได้ก็พูดไม่ได้ตามองไม่เห็นจากน็อกน้อยๆก็น็อกหมดสติวันหนึ่งหลายๆหนแล้วก็จากตัวเล็กๆก็กลายเป็นตัว98ถึง100 กว่าโลนอนติดเตียงฉี่บนที่นอนอะไรแบบเนี้ยก็สภาพมันเป็นไปแบบนั้นแม่ขึ้นไปถึงน้ำหนักถึงเป็น90กว่าขนาดนั้นเลยเหรอคะ98ถึง100 กว่าโลแล้วชีวิตจุดเปลี่ยนพลิกผันที่ไม่เป็นเด็กดีแล้วไม่ได้เชื่อคุณหมอทุกสิ่งอย่างคือจากคุณแม่ของแม่อุ่นนะคะจะเป็นแฟนคลับท่านอาจารย์คุณแม่ชีสันสนีแล้วก็ท่านชอบตั้งแต่เป็นตอนท่านยังเป็นนางแบบใช่วันนี้คุณยายไม่อยู่นะคะเราเมาส์คุณยายนิดนึงคุณยายเคยเป็นนางแบบนะคะใช่เป็นเหมือนถ้าเรียกสมัยนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นเซเลบสวยมากสวยแล้วก็อยู่ในสังคมแวดวงคุณหนูลูกสาวผู้ว่าเนาะฟูลออปชั่นอีกแล้วแล้วคุณแม่อุ่นเนี่ยก็เป็นแฟนคลับท่านพอท่านอาจารย์คุณแม่ชีบวชก็เลยแบบว่าติดตามตั้งแต่แรกๆก็จะมีออกเทปชุดคาสเซ็ตเทปน่ะเด็กๆยังงงนะคะชมสวนเกิดทันกันไหมคาสเซ็ตเทปต้องมีแบบถ้ามันยืดก็ต้องหมุนเอาไปแช่ตู้เย็นถ้ามันยืดนะคะใช่รุ่นนั้นนะคะก็พอเราก็กระบวนการรักษาก็รักษาไปแล้วก็เวชทะเบียนเป็นหนาเป็นปึ้งก็ว่าไปตอนนี้มีลูกที่จริงถ้ารู้ว่าเป็นโรคอย่างเงี้ยเริ่มจากลมชักแบบเงียบเนาะเขาก็จะไม่ให้มีลูกเพราะอันตรายแต่ไม่รู้ไงกระบวนการเราก็รักษาไปตามอาการการรักษาตามอาการนี่เหมือนอย่างนี้เจ้าค่ะเหมือนกับกาต้มน้ำร้อนที่ไม่มีรูระบายป่วยโรคหนึ่งก็บล็อกไว้ป่วยโรคหนึ่งก็บล็อกไว้ป่วยโรคหนึ่งก็บล็อกไว้แม่เนี่ยสารพัดโรคน้ำร้อนที่ไม่มีรูระบายเลยน่ะมันร้อนมากๆวันดีคืนดีมันก็ระเบิดเนื้อเยื่อส่วนไหนอ่อนแอเหมือนกันเนื้อเยื่อส่วนไหนอ่อนแอเขาก็ไประเบิดตรงนั้นถ้าเรามันเป็นหลายๆจุดมันก็ระเบิดเราหลายจุดมันก็พังหลายๆจุดทีนี้พอหลายๆจุดแล้วไม่มีลูกเราก็เลี้ยงลูกไม่ได้เพราะเราก็ป่วยตั้งแต่อยู่ในน้องอันชื่อน้องอันนะคะตั้งแต่อยู่ในท้องเลยก็ฉีดยากันแพ้กันแท้งกันชักกันสารพัดลูกก็จะได้รับยาตั้งแต่อยู่ในท้องเขาเกิดมาก็เป็นเด็กเหี่ยวเลยทีนี้เราก็มีแพ็กเกจมีประกันเราจัดฟูลออปชั่นอยู่แล้วเต็มทุกสิ่งอย่างกับชีวิตก็อยู่มาแต่โรงพยาบาลอ่ะแม่ลูกแหล่งช้อปปิ้งของเราก็ตลาดนัดในโรงพยาบาลใครมาขอเรามีหมดเลยแพ็กเกจเสริมเราเป็นคนหลั่นล้าบมากของสะสมก็คือกล่องยาต่างๆใครเป็นไรมามีแบ่งปันทุกสิ่งอย่างเพราะเราเป็นมันทุกโรคไตเหลือนิดเดียวฝ่อว่ากินยาเยอะเนาะไอ้โรคปวดตัวโรคธรรมดาโรคกระเพาะทะลุโรคปวดเนื้อปวดตัวภูมิแพ้อันนี้เบสิกเริ่มมาจากนี้แหละปวดหัวปวดตัวเป็นลมบ่อยๆเริ่มตรงนี้เลยเราก็ว่าไปวันนั้นเรามีจัดมีแจกนี่พอมีลูกเราก็เลยให้ลูกเนี่ยคุณยายคุณแม่ของแม่เนี่ยเรียกคุณยายเลืองเนาะคุณยายเลืองศรีก็พาน้องอันมาที่นี่เพราะเป็นแฟนคลับไงก็พามาวิ่งเล่นเหมือนเด็กๆจิตพัฒน์เหมือนเด็กๆของเราที่นี่เจ้าค่ะแล้วก็ฟังเทปแต่ตอนเล็กๆเลยน้องอันจะเกิดมากับเทปคัสเซ็ตชมสวนดอกไม้บานพอลูกร้องก็เปิดแล้วเขาก็ฟังเพราะนั้นเขาจะคุ้นเคยว่าเขามีคุณยายจ๋าอยู่ที่นี่ถือว่าน้องอันนี่เป็นเด็กจิตประภาสอนเลยก็ว่าได้รุ่นแรกเลยใช่ไหมคะเลี้ยงมาเพราะแม่เลี้ยงไม่ได้ไงก็ต้อง
ก็ต้องใช้ตัวช่วยอีกแล้ว ใช่ ใช้ทางเสถียรธรรมสถานใช้เทปชมสวน โอ้โห ใช่ค่ะ คือเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่นี่ก็คงจะคุ้นเคย ไม่ว่าจะเพลงเป็นเพลงดั่งดอกไม้บาน หรือว่าน้อง ๆ เด็กจิตประภัสสอนก็ตาม ความ นะ สุ คะ ขเล็ก ต้องบอกว่าหูกำลังเข้มข้นค่ะคุณแม่ แต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้เรานินทาเขาค่ะ คุณยาย เหมือนมีเซนส์นะคะ คุณยายรู้ เดี๋ยวเราจะมีต้องบอกว่าตอนนี้คุณยายไปปฏิบัติภารกิจนะคะ วันนี้ไปเซ็น MOU ในเรื่องของการทำ เจ้าค่ะ งานเชื่อมโยง ด้านพุทธศาสนาที่วัดต้าลี่ที่หยุนหนานนะคะ คุณยายเลยพอเมื่อกี้เราเมาส์ปุ๊บ คุณยายมีเซนส์เดี๋ยวคุณยายมีคลิปมาค่ะ มีมาทักทายทุกๆคนรวมถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ เข้าสู่ช่วงนี้เลยค่ะเล่าสู่กันฟังค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ ช่วงเล่าสู่กันฟัง ในการประชุมในวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ การประชุมวันนี้จะมีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปพูด ให้กับพี่น้องของเราได้รับรู้ว่าหัวใจแม่ หัวใจโพธิสัตว์นั้นสำคัญอย่างไรค่ะ เป็นบทความที่คุณแม่นำเสนอเข้ามาในการประชุมนี้ และได้ถูกตีพิมพ์ออกไปนะคะ ถ้าเราจะพูดว่าเราจะทำงานอย่างสงบเย็น ด้วยการระลึกถึงคุณธรรมของพระอริยธารามหาโพธิสัตว์ เท้าข้างซ้ายสงบเย็น เท้าข้างขวาที่ก้าวออกไป พร้อมที่จะเป็นประโยชน์ และมือข้างขวาที่หงายขึ้น ให้พรทุกวันและพร้อมที่จะฉุดช่วย ไม่ว่าเรื่องนั้นจะยากเพียงไหนก็ตาม ก็จะทำให้สำเร็จ เพราะมือข้างซ้ายที่ยกขึ้นเสมอไหลทำงานอย่างมีปัญญา ไม่ทำงานอย่างยึดติด คุณธรรมของพระอริยธารามหาโพธิสัตว์จะถูกนำเสนอในการประชุมวันนี้ และนี่คือโอกาสแห่งการเดินทางของคุณแม่อีกครั้งหนึ่งที่ทำพุทธกิจในฐานะที่เป็นพุทธสาวิกาของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์รับสั่งว่าธิดาของเราเป็นผู้มีปัญญามาก ฉลาดในทางและไม่ใช่ทาง การเดินทางอย่างคนที่พร้อมที่จะไปจุดช่วยคน ถือเป็นงานของเราที่พึงจะต้องกระทำค่ะ อย่าปฏิเสธการได้พบปะกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเรา อย่างมีมิตรภาพ มีความรัก และโปรดทำงานอย่างมีสามัคคีธรรมร่วมกันนะคะ นี่คือการเดินทางอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าพี่น้องชาวจีนของเราในปริมาณที่มากเหลือเกินค่ะ1,000,000,000 คนที่กำลังต้องการหัวใจคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะทำให้ชีวิตของเขามีชีวิตอย่างสงบเย็น และไม่ปฏิเสธการเป็นประโยชน์นะคะ มานำพาธรรมะกลับไปสู่หัวใจของผู้คน และนี่เป็นสิ่งที่คุณแม่ขออนุโมทนาต่อการประชุมครั้งนี้พบกันใหม่ที่เมืองไทยนะคะธรรมะสวัสดีค่ะ ธรรมะสวัสดีนะคะกราบขอบพระคุณคุณยายจ๋าด้วยนะคะ ส่งเสียงมาว่าต้องบอกว่าคุณยายเนี่ยคือภารกิจแน่นมากเนาะแม่ครู ใช่เจ้าค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยนะคะ บางทีคุยกันเสร็จทำรายการกันเสร็จเรียบร้อย คุณยายจะต้องรีบบินไปที่ไหนสักที่ ท่านอาจารย์ทำงานเหมือนลมเร็วมากเร็วด้วย แล้วก็เก็บได้ทุกจุด ค่ะ ก็นี่แม่อุก็เพิ่งกลับจากท่านเราไปที่อุบลโรงพยาบาลสรรพประสิทธิ์นะคะสันพประสิทธิ์แล้วก็ไปลาวกันมาเจ้าค่ะพอกลับมาแล้วก็ไปต่อไบเทคท่านก็ไปเมืองจีน เออ นี่ค่ะคือ ต้องบอกว่า ท่านทำงานโอ้โหเหมือนลมค่ะ คือ เมตตาสูงสุดมาก ใช่ค่ะ และแน่นอนนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณยายจ๋าท่านได้เกริ่นถึงต้องบอกว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่แน่นอนนะคะ หลาย ๆ ท่านก็คงจะมาที่นี่ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งในวันนี้ถือว่าเป็นวันกำเนิดในทุก ๆ วันที่ 25 ของทุก ๆ เดือน เจ้า นะคะ ค่ะ ของพระอริยตารามหาโพธิสัตว์นะคะ ก็ให้ทุกคนน้อมระลึกถึงเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการ แม่อุไปแล้ว แม่อูก็ ค่ะ ไปกรา ไป บ กราบ นมัสการท่านที่ถ้ำพระอริยตารามหาโพธิสัตว์มาด้วยนะคะไม่ทราบว่าในที่นี้มีใครที่ได้วันต้องบอกว่าขึ้นไปกันหรือยังคะขึ้นไปแล้วเรียบร้อยเนาะ วันนี้เป็นวันสำคัญ วันนี้เป็นวันสำคัญนะคะ ยิ่งกว่าปกติ ม นะคะ วันนี้เป็นวันอธิษฐานจิตที่ท่านจะโปรดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่หมกเม็ดรักคุดซึมเศร้าโรคระกำช้ำซวงก็อธิษฐานจิตดีๆ ให้ถูกทิศถูกทาง แล้วเราก็ปอแล้วเกิดใหม่กลับออกไปให้ใช้ไรกว่าเก่าอุตส่าห์มาแล้วเนาะ เนาะนี่แหละค่ะเป็นต้องบอกว่าเหมือนเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้กลับไปนะคะไหนๆก็มาแล้วส่วนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ถ้ามีโอกาสจริงๆต้องบอกว่าสักครั้งหนึง เพราะว่า ในชีวิ ท่าน ตเนาะ พร้อมจะฉุดช่วย ค่ะ ท
ท่านพร้อมจะฉุดช่วยลองเซิร์ชเข้าไปนะคะกรีนทารานะคะภารยทาราเราจะมหัศจรรย์มากแม่อุก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านเป็นอย่างไรมาก่อน ค่ะ แต่ครูบาอาจารย์ เราเป็นเด็กไม่ดื้อไงรู้ไม่รู้เราก็เจ้าค่ะ ค่ะ แล้วก็พยายามศึกษาแล้วเห็นครูบาอาจารย์พอท่านอัญเชิญองค์พระแม่ตารามาที่เสถียรธรรมสถานเนี่ยท่านกลับมีพลัง แล้วปรารถนาสิ่งใด องค์พระแม่ตาราจะนำพามาเอง จะนำพามาเองท่านทำอะไรเนี่ยวันก่อนก็บอกอยากที่จะไปเมืองจีนเนาะ ค่ะ ยังไม่ได้คอนแทคอยู่ท่านทูตก็มาเลยบอกว่าโอ้มหัศจรรย์เราก็เฝ้าตามดูเจ้าค่ะตามภาษาของเรา เราเป็นคนธรรมดาเนาะ ใช่เราก็ เฝ้า โอ้ ติดตามค่ะ เพราะนั้นเลยก็บอกโอ้องค์พระแม่ตารานี่ทำให้ท่านมีความสุข ค่ะ ตัวองค์พระแม่ตาราจริง ๆ เราไม่รู้จัก แต่เรารู้สึกว่าทำให้ครูบาอาจารย์เรามีพลังและมีความสุข แล้วพอเห็นท่านฉุดช่วยครูบาอาจารย์ของเราคือท่านอาจารย์คุณแม่ชีสันติมีพลังในการฉุดช่วยคนอย่างมาก เพราะฉะนั้นเราเป็นส่วนเล็กนิดเดียวเจ้าค่ะ ค่ะ ที่พอจะแบ่งเบาท่านได้ เราก็ไม่ดื้อทำตาม แล้วเราก็มีความสุขด้วย และ เรา ชื่อ เห็นท่านมีความสุขเรามีความสุข ใช่แล้วเชื่อว่าที่อยู่ตรงนี้นะคะ คืออย่างน้อยที่สุดฉุดช่วยตัวเองให้ได้ก่อน ใช่ นะคะ ใครที่มีความทุกข์อย่างที่เมื่อกี้แม่ครูอู่บอกนะคะรู้สึกอวย รู้สึกโอ้ยมันยุ่งยาก กระ ชีวิต เงาะ มาก กระ มา แงะ ย กระซอกกระแซะ โอ้โห เดี๋ยวเธอมึง รีบไป ใช่ ปลดซะเนาะ นะคะ ความเครียดความทุกข์เป็นพิษอย่างแรงมากเจ้าค่ะ ก็อนุโมทนาด้วยนะตรงนี้เลยนะคะ และแน่นอนค่ะเมื่อกี้ที่เราคุยกันค้างไว้ยังแบบเมื่อกี้เข้มข้นมากว่าเมื่อกี้นี้มีน้องอันที่เป็นลูกของ เป็น คุณแม่ จิตประภัสสอนรุ่น และเป็นจิต แรก ประภัส เจ้า ส ค่ะ อนด้วย เพราะจะได้ทราบมาในชั้นข้อมูลว่าน้องอันเนี่ยแหละ ที่เป็นคนพาแม่อู่ ใช่ เข้ามารู้จัก ใช่ ต้องบอกว่าโปรแกรมธรรมชาติบำบัด คือแม่จะไปสะเงาะสะแงะแล้วแม่ตอนหลังเนี่ยไปหมดสติที่นู่นที่นี่ ถึงขั้นหมดสติเลยเหรอ ค่ะ คะ คนไทยก็ใจดีเนาะเราหมดสติก็ใจดีเอาของเราไปหมดเลย ตอนหลังเราก็ใส่ได้แต่พลาสติกกับสายสิญจนเนาะแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไป แต่ชอบแบบว่าคือไปเดินไม่ค่อยได้แต่เราอยากเห็นน่ะ ค่ะ อยากเห็นนู่นนี่ตาเราก็พร่ามองไม่เห็นพูดก็ไม่ได้ลิ้นคับปากน้องอันเนี่ยแล้วต้องย้ายบ้านหลังใหญ่ไปอยู่บ้านหลังเล็ก ๆ ห้องมืดๆแล้วก็ ค่ะ ทำราวเกาะทั่วห้อง ถ้าอายุสัก30-40 กว่าเนี่ยจะได้ดูเรื่องสุสานคนเป็นเนาะแม่นี่แหละอีกคุณนายลั่นทมตัวแท้เลย เพราะว่ามีออดกอดทั่วบ้าน ใช่แล้วน้องอันจะเป็นเด็กที่ตามรถฉุกเฉินเป็นหมด สามีเนี่ยบอกว่าได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านครั้งใดใจตกไปที่ตะตุ่มเลยว่าภรรยาจะตายอยู่ตรงไหน ทุกครั้งที่โทรศัพท์ดังเนาะ ใช่ เพราะว่าแล้วก็บินเหมือนติดปีกอะค่ะท่านตอนนั้นท่านไปทำงานอยู่ที่รับราชการอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ ก็มาเหมือนติดปีกอะเดี๋ยวล้มเดี๋ยวคือเข้าออกแต่โรงพยาบาล พอตรงนั้นเสร็จเราจะมีป้ายนางนี่ชื่อนี่ป่วยเป็นโรคนี้ คุณหมอประจำตัวอันนี้สามีอันนี้ติดต่อเราก็มีป้ายน้องอันบอกว่าถ้าคุณหมอไม่รับคุณแม่แล้ว คุณแม่ก็ไปตายกับคุณยายจ๋าเถอะนะแม่ ตอนนั้นน้องอันอายุเท่าไหร่คะที่อยากรู้ 7-8 ขวบเขาจะเป็นเด็กที่ดูแม่ตลอดเขาจะเมื่อย้ายมาอยู่บ้านหลังเล็ก ๆ ปิดไฟเขาจะเป็นเด็กชอบวาดรูปเขียนรูปแล้วชอบทำงานเขาก็จะมีหมอนแล้วก็เปิดไฟจ้าก็ไม่ได้เพราะคุณแม่จะเป็นตัวกระตุ้นแสงสีกลิ่นเสียง กลิ่นก็เข้าไม่ได้เพราะกระตุ้นทางเซลล์สมองอะค่ะมันจะเป็นประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกติเราจะหมดสติ เพราะการหมดสติเนี่ยเหมือนสายยางที่ไหม้เห็นไหมสายยางที่ไหม้ไฟหรือพลาสติกไหม้ไฟมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นคราบดำๆอันนั้นแหละ ค่ะ มันก่อให้เกิดเนื้อร้ายในหัวเรา แล้วเขาก็เรียกรถนู่นรถนี่เขาบอกถ้าคุณหมอไม่รับคุณแม่ก็ไปตายกับคุณยายจ๋าเถอะนะแล้วแม่จะไปยังไงคือพูดไม่ชัดไงลิ้นมันขับคนป่วยหนักเนาะจะไปยังไงล่ะลูก คนเยอะแม่เสถียรน่ะแล้วเข้าออกลำบากมาก แล้วเราก็เหมือนดูแลตัวเองไม่ได้ แต่ว่าจะเข็นรถเลยเข็นยังไงล่ะ เนี่ยแหละเป็นเหตุหนึ่งที่ท่านมีดำริจะสร้างธรรมาสมเพื่อผู้ป่วยอ่ะผู้ป่วยเนี่ยถ้าจิตใจดีรอดนะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าพวกเราคนบอกว่าอยู่ได้ไม่เกิน1 เดือนแล้ว1 เดือน ตายอี1 แรกแล้ว ตายก่อนเลย ลงไปชัก โอ้แต่พอดีเราพูดไม่ได้ไงแล้วเราต้องนอน1 เดือน ลูกก็ยังเล็ก แต่พูดก็เลยบอกไปยังไงเราไปเถอะแม่เขาก็เพราะว่าตอนนั้นเขามาไหว้คุณยายท่านคุณยายจ๋า ค่ะ แล้วบอกนี่จะมีหมอมาจากอินเดียนะ รักษาได้ทุกโรคเลย
ยายก็เป็นความดันท่านอาจารย์คุณแม่ชีสันสนีนะคะยายก็เป็นความดันเอาน้ำราดหัวเดี๋ยวความดันมันลงอีกอันก็เก็บข้อมูลไปพาแม่เธอมาเลยยังเด็กๆเขาก็ไปเซิร์ชเดี๋ยวนี้เด็กเรียนคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เด็กเนาะเขาก็ไปเซิร์ชมาเป็นปึ้งเลยแล้วบอกพอดีใกล้วันเกิดคุณแม่อู่ด้วยนะคะก็บอกหนูก็มากราบที่เท้าหนูให้ของขวัญวันเกิดคุณแม่ค่ะถ้าแม่ไม่เอาหนูก็ไม่รู้แหละอะไรล่ะลูกเนี่ยที่คุณยายจ๋าบอกหนูสมัครให้แล้วแม่ไปเลยแม่มีป้ายแขวนคอถ้าแม่เป็นอะไรเดี๋ยวคุณยายก็ส่งแม่กับหมอแม่เองแหละ หรือว่าถ้าแม่จะตายแม่ไปตายกับคุณยายจ๋าเถิดนะ โอ้โหตอนนี้แบบเราเป็นโรคแบบชอบมองอะไรเป็นการ์ตูนเป็นคนสนุกโอ้โหเราคงทำกับลูกเนาะอะไรอย่างนี้เด็กนิดเดียวส่งเราไปตายกับคุณยายแล้วแสดงว่าเอาแล้ววะแม่ก็เลยสั่งเสียเสร็จสับก่อนมานะคะก่อนคอร์สวันที่6ถึง12แม่เกิด14หมอนัดผ่า18แล้วก่อนที่หมอจะผ่าบอกจะเอาไปออกช่องหลายสีด้วยแต่เป็นเคสสตั๊ดดี้คือจะพาไปคุยไปได้เอาฉันจะไปตายออกทีวีแล้วมั้งแต่เปลี่ยนโรงพยาบาลเยอะมากนะคุณแม่นะคะเพราะครอบครัวหมอเปลี่ยนเยอะอุ้ยไปตายออกทีวีมั้งอุ้ยไม่ได้คงศพเดี๋ยวศพไม่สวยก่อนจะมาก็ดราม่าทั้งคืนเลยไม่ต้องมีใครได้นอนเลย ปลุกขึ้นมาดราม่ากันทั้งบ้านดราม่าสั่งเสียเสร็จสับเพราะว่าเอาละเขารักษาได้ทุกโรคไม่ใช้ยาเราก็โอ้โห50 กว่าเม็ดเอาวะแต่อย่าให้ทุกคนอย่าไปทำแบบนี้นะแต่แม่มันไม่มีทางเลือกมันหลังชนฝากิ๊กแล้วไงแล้วหมอก็เอาลูกกระโหลกมาตั้งเขาบอกมันอยู่ในหลืบสมองเดี๋ยวผ่าไปผ่ามาเดี๋ยวเจอแล้วก็ต้องกินยาฟื้นความจำอีก2 ปีอ้าวตายแล้วเกิดถึงฉันป่วยแต่ฉันความจำฉันดีลูกยังเดี๋ยวจำใครไม่ได้เอาอวยหนักฉันจะทำยังไงคิดไปไกลมากมายมโนแจ่มมโนหลายสิ่งเป็นแล้วก็เลยดราม่าทุกทั้งคืนเช้าแต่งชุดขาวเอาละไม่ต้องหลับต้องนอนเราสบายแล้วนี่เราสั่งเสียเสร็จเอาละเอาอะไรก็เอาละเชื่อลูกเพราะลูกเป็นคนดูอย่าไปประมาทเด็กเล็กๆนะเจ้าคะอย่าบอกเด็กเล็กๆไม่รู้เรื่องหรอกบอกกับเขาเลยเพราะเขาอะใส่ซื่อวัยเด็กเป็นวัยที่ตรงไปตรงมาใช่ไหมแต่เรานี่ผู้ใหญ่เนี่ยเจอคนสมมติมาหาแล้วหนูหน้าบึ้งเฮ้ยหนูโกรธแต่ไม่นึกว่าหนูอาจจะท้องผูกก็ได้ถูกปะแต่แม่บอกใช่เขาคงเกลียดเรามั้งเนี่ยเขานู่นนี่ใช่ไหมคือเราจะคิดไปเรื่อยเปื่อยแต่นี้เราสั่งเสียเสร็จเราก็มาแล้วแต่งชุดขาวอ้าวเห็นพ่อลูกขาวอุ้ยดีใจนึกว่าพ่อไม่เคยออกจากกุฏที่บ้านเลยอ่ะเป็นตัวปาราสิตพึ่งพาทุกสรรพสิ่งตั้งแต่8-9 ขวบเหมือนกันพึ่งพาทุกสิ่งอย่างไม่เคยทำอะไรเองเพราะเราแอะแฮะจะตายก็ไม่ตายจะอยู่ก็ไม่อยู่แฮะเขาบอกเดี๋ยวแต่งงานแล้วหายแล้วฮะแต่งงานแล้วหายเหรอเคยได้ยินไหมผู้ใหญ่ชอบพูดแต่งั้นเราก็หาใครไม่ได้เอาญาติพี่น้องกันแล้วกันพ่อน้องอันแทนที่จะหายแล้วกลับพาเขาเป็นแบบเซโลงังเขาไปอีกชีวิตตายแล้วนางคุณพันกับคุณสากอดคอกันไอ้เฮ้แล้วยังอีกก็บอกเดี๋ยวมีลูกแล้วหายพยายามเอาไม่ใช่พยายามมีใช่ค่ะเปล่าค่ะไม่ใช่ยาพยายามเอาแต่สิ่งที่ดีมาใช่ถูกต้องค่ะไม่ใช่นะคะในวัดนะแม่เป็นมวยวัดท่านอาจารย์คุณแม่บอกยายอู่เธอไปหน่อยท่านอาจารย์คุณแม่เจ้าค่ะอู่ขอเป็นตัวเองได้ไหมเจ้าค่ะก็เป็นตัวเองแบบนี้นะเพราะนั้นพยายามเสร็จเอาแท้งไป2 ท้องคือร่างกายเราไม่แข็งแรงไงแล้วท้องนี้อยู่โรงพยาบาลน้องอันอยู่โรงพยาบาลพอรู้ว่าท้องอยู่โรงพยาบาลเลยฉีดยากันแท้งกันแพ้กันสรรพสิ่งเส้นนี่แตกไปหมดเลยเส้นพุ่งกระจุยกระจายใครเห็นบอกไม่ต้องมีแล้วนะลูกอ่ะแล้วก็ทานอะไรไม่ได้มีกระป๋องบ้วนแต่น้ำลายแล้วทานอะไรต้องขมโอ้ยแม่ทะเบียนเรื่องป่วยแม่ถึงบอกว่าต้องขอบคุณการเจ็บป่วยมากค่ะเพราะการเจ็บป่วยทำให้แม่ได้ชัดเจนเรื่องนี้แล้วแม่ก็มุ่งมั่ง24 ชั่วโมงแม่พูดเรื่องความสุขสำคัญอย่างไรแล้วธรรมชาติบำบัดมีหลากหลายสาขาหลากหลายแนวมากอะไรก็ได้ยินธรรมชาติบำบัดแต่ที่เสถียรธรรมสถานเจ้าค่ะต่างจากที่อื่นคือใจนำกายโดยมีท่านอาจารย์คุณแม่จีสันสนีเป็นศูนย์รวมมีคำสอนง่ายๆไม่จมก็จบทุกไม่ไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็นจ้าเอบายบายเราผู้ป่วยโอ้จ้าเอบายบายเห็นนะเมื่อวานอาจารย์รัชตะมาเห็นไหมหนุกไหม
นี่เราทำกันเป็นทีม แล้ว ค่ะ มันง่ายมันโดน แล้วมีเพลง โอ้ชอบใจ อืม ถูกใจทุกสิ่งอย่าง พอมาถึงวีรกรรมอยู่คนเดียวเลยเจ้าค่ะ ตอนนั้นหมายถึงว่า ใช่ คนแล้วคนอื่นๆ มีใครหนักเท่าเราไหมคะ ตอนที่มาถึง มี เออ มีเราเป็นคนที่สอง ค่ะ มีมะเร็งคนหนึ่งแต่ตายไปชาติกว่าแล้ว อีกคนนี้ยังอยู่ เออฉันยังอยู่ ฉันยังอยู่ ค่ะ ได้ตรวจคนที่สองแต่มันมีเหตุ พอมาถึงเห็นหมออินเดีย ขอประทานโทษ เหมือนอบังขายตัวปนเอธิโอเปียผอมมาก ลูกจ๋าพร้อมแล้วแม่ก็แอดวานซ์มาก ตอนนั้นเกือบ100 ใช่ไหมคะที่คุณแม่บอก ใช่ เราตายแล้ว แล้วที่บอกว่าพ่อกับแม่พ่อกับลูกเขาแต่งขาวมา ค่ะ เรานึกว่าเขาจะมาอยู่กับเราไง ปรากฏเขามาส่งแล้วเขาก็ตีจากไป บ่ายบาย จ๊ะเอ๋บ๊ายบาย บ่ายบายเฮ้ยแล้วเห็นหมอ นึกออกไหมว่าเดินยังไม่รอด แล้วเป็นลมหมดสติวันละหลายหน เออ เซโลงังไปไหนก็น้ำลายยืด แล้วเห็นหมอไอเลยบอกว่าค่อยๆกระแทกให้เขาพาไปห้องพระบรมสารีริกธาตุเนาะหนู ค่ะ ไปกันยัง อธิษฐานจิตแอดวานซ์อีกแล้ว อืม อย่างที่บอกไม่มีอะไรติดค้างดราม่าทั้งวันทั้งหมดเราโล่งแล้วใช่ไหมเรา ค่ะ สั่งเสีย บอกถ้าจะเอาไปเลยคราวนี้แหละ เอาไปเลย สั่งเสียแล้ว บอกว่าถ้าเป็นอะไรไปอย่าเพิ่งไปวัด เพราะกลัวผี เอาศพไว้บ้านก่อนเน่มโนขนาดนี้เห็นปะล่ะไม่ธรรมดาแม่ไม่ คือ ธรรม มี ดา รายละเอียดมาก แม่เป็น มาย คนโอเวอร์ตลอด โอเคโอเค เนี่ยดูที่แม่พูดสายตาแม่สิ โอเวอร์ทุกสรรพสิ่ง บอกสั่งพอนั่นเสร็จเห็นหมอ เห็นทีมงาน โอ้โห ฉัน เลยบอกอธิษฐานจิตจะเอาก็เอาไปเลย แต่ถ้าให้อยู่จะต้องหายจะเอาตัวเองช่วยคนอื่นต่อไป แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะช่วยแบบนี้ ค่ะ ไม่ได้คิดจะรับใช้แบบนี้ แต่ตอนนั้นคิดว่าช่วย แต่ตอนนี้กลายเป็นรับใช้ละ ไม่ได้คิดแบบนี้ คิดว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ พี่เลี้ยง ค่ะ สามีลูกก็เป็นบุญของแม่แล้ว แค่ครอบครัวก็เป็นบุญของแม่แล้ว เพราะแม่เข้าโรงพยาบาลจนมากจนคุณยายหลังเสียเลย เพราะโรงพยาบาลเตียงเฝ้าไข้ไม่ธรรมดา จากโรงพยาบาลเอกชนมาโรงพยาบาลรัฐบาลแล้วไง บริจาคเตียงนะ ค่ะ แต่เข้าไปทีไรไม่ได้เข้าห้องเดิม แต่ถ้าอินิบริจาคทุกห้องก็ร่ำรวยผิดปกติปะล่ะ เดี๋ยวโดนตรวจสอบ ปาราสิตไงเป็นบอกแล้วเป็นตัวพึ่งพาคนอื่น ค่ะ มีบ้าปาราสิตคือแม่ เออ เอง เพราะฉะนั้นอธิษฐานจิตอย่างนี้เลย ตอนนี้บางสิ่งบางอย่างคงให้โอกาสเนาะ ค่ะ ตอนนี้รอดมาได้แม่คิดว่าแม่มีกำไรมาก อืม ในการที่มีกำไรที่สุดตอนนี้กำลังทำกำไรให้เป็นประโยชน์สูงสุดอย่างไร โดยท่านอาจารย์คุณแม่ชีสันสีและเสถียรธรรมฐาน เหมือนเราเป็นลูกบ้านเนี้ย ค่ะ ก็ให้โอกาส อืม 3 วันนี้โอ้โหไม่รู้เรื่องเลย พอวันที่ ค่ะ 4 คือไม่ทานยานะ เอาเลยถึงไงก็เอาแล้วเพราะหมอไม่รับรองเราแล้วเนาะแต่หนูอย่าไปหนูต้องค่อยๆลดนะนี่หมายถึงตัวแม่เอง ค่ะ วันที่ 4 ตื่นขึ้นมาทำไมใบไม้มันสวย เออ หนูเคยไหมพวกเราโมวแต่อะแฮะรักคุดหมดเม็ด เคยมองป้าว่าใบไม้มันสวยยังไง แดดมันสวยยังไงอ่ะโมวแต่ อกหัก ปฏิบัติธรรมแง่แล้วเวลามาปฏิบัติ เซลฟี่นิดนึงเซลฟี่นิดนึง เอ๊ะ เฟซบุ๊กหน่อยนึง แล้วพักพวกก็สาธุหูยเรตติ้งดี แต่กลับไปหนูเป็นเหมือนเดิม หนูเสียของป้าหนูมา นี่พอวันที่ 4 แม่ตื่น เฮ้ย ใบไม้มียาว มีสั้น มีกลม แดดสวยทำไมกลิ่นสวย ทุกอย่างทำไมมันดี วันที่ 4 พอวันที่ 6 เราอยู่ 7 วันนะเจ้าค่ะ ค่ะ วันที่ 6 ท่านอาจารย์คุณแม่เดินเข้าไปเราอยู่ข้างใน ตอนนี้วิ่งได้เริ่มไม่ต้องบล็อกไม่ต้องอะไรแล้วอ่ะ กระดึกไปก้มลงกราบท่านร้องไห้ใหญ่เลยหนูลูกกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คุณแม่ที่ให้หนูได้เกิดใหม่ที่นี่ แม่ถึงรู้สึกคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ คุณค่าของธรรมชาติ เราอาจจะบ่นร้อน ฝนตกเชอะแฉะ แต่รู้ไหมว่า ถ้าเรารู้สึกอย่างไรแสดงว่าเรายังมีลมหายใจอยู่ไหม ถ้าเมื่อไหร่เราไม่รู้สึกเรากลายเป็นศพทีเนี้ยฝนตกแทบตายหนูก็ไม่รู้เรื่อง ร้อนแทบตายหนูก็ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นหนูลองหัดไปมองรอบๆตัว ยังมาเจอน้องดีใจจังเลย ไม่ได้เหตุบังเอิญที่มาเจอกัน เรามาเจอกันอีกแล้ว
ไม่ใช่เหมือนอยู่ขโมยซีนฉันหรือเปล่าสมมติเนี้ยนะมันไม่ใช่นะลู ค่ะ กมันต้องมีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตป่ะ อืม แม่เป็นคนหนึ่งแม่ถึงพูดได้เนี่ย10 กว่าปีแล้ว24 ชั่วโมงเลยนะสามีนอนแยกห้องแล้วเพราะเนี่ยทั้งวันทั้งคืนก็บอกพี่แก่แล้วตื่นแล้วนอนหลับยาก ท่านก็แยกที่นอนไปข้าพเจ้าก็จะทำงานอยู่ เพราะว่าหลังตรงนั้นที่หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกิน1 เดือน ถ้าเราตายไปตรงนั้น ท่านก็ไม่มีเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นครอบครัวเราแฮปปี้ อันนี้ลึกซึ้งมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่านี่แหละคือที่มาที่ไปเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตแม่ครูอู่ที่ณวันนี้คือเหมือนรับใช้อุทิศตัว เพื่อให้มีประโยชน์กับคนอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเวลาเราต้องเบรกก่อนแป๊บหนึ่งค่ะกำลังสนุกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาเจาะลึกกันว่าเอ๊ะแล้วคอร์สธรรมชาติบำบัดที่แม่ครูอู่เข้ามาได้เข้าคอร์สและรวมถึงณวันนี้ถ้าเกิดสมมุติคนสนใจมีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับรายการวิทยุสาวิกาค่ะ คุณกำลังฟัง สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ กระจายเสียงพร้อมกันทั่วประเทศ ทางเครือข่ายวิทยุมก.บางเขน เชียงใหม่ ขอนแก่น สงขลา รับฟังผ่านอินเทอร์เน็ตได้ที่ www.radio.ku.ac.th คุยกันเหมือนเป็นเพื่อนทุกข์เรียกสายด่วนสาวิกา 029456030 หรือตู้ปน142 จระเข้บัว กรุงเทพ10230หนูรักพระราชินีค่ะ หนูรักพระราชินีค่ะ หนูรักพระราชินีครับ หนูรักพระราชินีค่ะ รักค่ะ เพราะพระราชินีมีบุญคุณแก่เราค่ะ บอกรักแม่อย่าเก็บไว้ในใจ ช่วง อริยะสร้างได้ เมื่อธรรมะเดินทางสร้างอริยชน กลับมาสู่บรรยากาศของรายการพิยุสาวิกากันต่อนะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้นะคะโอ้โหเราจุดไฟกันมันกันมากเลยนะคะ ที่เรายังได้อยู่กับแม่ครูอู่นะคะ ผู้ซึ่งต้องบอกว่าผ่านประสบการณ์ชีวิตโดยตรงนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาเล่าประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของการเจ็บป่วย แล้วก็การฟื้นตัว และตอนนี้อยากส่งมอบต่อความรู้สึกนั้นๆ และรวมถึงคอร์สธรรมชาติบำบัดให้กับทุกคนได้รู้ด้วย เมื่อกี้เราคุยกันถึงว่าแม่ครูอู่อยู่กับคอร์สธรรมชาติบำบัดเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วประมาณ7 วันใช่ไหมคะแล้วก็กลับไปมีการปฏิบัติต่อด้วยแม่ครูอู่ปฏิบัติต่อยังไงคะ บางคนคุณหมอบอกว่าทานผลไม้อย่างเดียว7 วัน เพราะมันเหมือนอย่างนี้ค่ะเหมือนขยะเราเต็มบ้านเนาะถ้าขยะเราเต็มเหม็นฟุ้งเลยหนูทำยังไงกับขยะนั้นหนูซื้อถังขยะใหม่ไหมถ้าหนูซื้อถังขยะใหม่หนูก็จะมีถังขยะอยู่เต็มบ้านหนูอีกหนูทำไงหนูก็ต้องเอาขยะออกก่อนไหมถูกไหมเหมือนสีทาบ้านที่ถลอกปอกเปิกอะถ้าเราทาทับไปเลยง่ายไม่ง่ายง่ายใช่ไหมเจ้าคะแต่แป๊บเดียวมันก็ถลอกอีกลองลื้อขูดสีเดิมออกค่ะยากง่ายอยู่ที่การโป๊ทับถมของเราบางคนก็เร็วบางคนก็ช้าถูกไหมเจ้าคะแต่ถ้าเราขูดสีออกแล้วเราทาสีรองพื้นเดี๋ยวเราลงสีสวยงามของเราตอนนี้อยู่กับเรานานแล้วนี่คืองานธรรมชาติบำบัดแม่เป็น30 กว่าปีที่จะเจ็บป่วยยามันเยอะกระบวนการเยอะบางคนคุณหมอว่าให้ทานผลไม้อย่างเดียว7 วันบางคนเดือนหนึ่งแม่โดน6 เดือนแม่นั่งยิ้มหมอบอกว่าทำไมยูถึงมีความสุขนักอ้าวตอนนี้ยาฉันอร่อยแล้วได้กินยาอร่อยแล้วก็ดีใจแล้วก็กลับบ้านไปคุณแม่เป็นโรคความดันเจ้าค่ะกับโรคหัวใจคุณพ่อเป็นโรคเกาต์กับเลือดข้างก้านสมองเดินก็เป็นนายตำรวจเก่าเนาะตอนนั้นโดนระเบิดสะเก็ดระเบิดลงหูเลยเขาไม่ค่อยได้ยินเนาะก็สงสารลูกปิดครัวเลยทำด้วยกันเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องทานยาเดี๋ยวนี้เป็นปาต้องโกเหล็กจูงกันไปจูงกันมาน่ารักอ่ะมันเปลี่ยนคนป่วยคนหนึ่งมีผู้ป่วยคนหนึ่งในบ้านจะพานป่วยกันทั้งบ้านดวงตาบ้านเราจะไม่มีแววเลยเพราะว่าเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวแม่ก็ต้องเข้าหรือลูกอีกลูกน้องอันยิ่งเป็นเด็กที่ไม่มีตา
แบบว่าไม่ค่อยได้ไปไหน ค่ะ แต่พอแม่หายป่วยเขาก็ทำด้วยกันมุ่งมั่น แต่เขาก็ยังทานเหมือนเด็กปกติ แต่ว่าเลือกทานเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นเน็ตไอดอลเรื่องเกี่ยวกับเว็บเรื่องอาหารคลีนไปแล้ว เพราะว่าศึกษาทำให้แม่โง่ไงไอ้นู่นไอ้นี่แม่ไม่ค่อยรู้หรอกเขาก็บอกคุณแม่ไม่มีใครมาอ่านมาฟังยาวๆของคุณแม่หรอกนะเด็กเดี๋ยวนี้มันต้องชัดปุ้งเป้า YouTube ปุ้งเป้า แป๊บหนึ่ง ใช่ อ่า แล้วก็สั้น ค่ะ ๆกระชับได้ใจความดูรูปแล้วแม่ก็บรรยายอายะตามมาแล้วบอกไม่มีใครอ่านหรอกเขาก็เด็กรุ่นใหม่เขามาพอแม่บวชเขาก็เลยยิ่งเหงาไงยิ่งทำนู่นทำนี้พอนั้นเสร็จแม่ก็ลองเริ่มทำพอคุณพ่อคุณแม่ทำด้วยกะว่าพอหายจะไปทำด้านกฎหมายนะคะ เพราะบ้านเราทำงานด้านกฎหมาย ปรากฏหายสมมติหนูเห็นจากที่แม่บล็อกคอบล็อกหลังเดินถือไม้เท้าไปไหนไม่ได้หนูเห็นหนูก็มาถาม ค่ะ แล้วก็ผอมลงน่าจะเป็นฝ้าผมร่วงก็เริ่มดูได้ขึ้น ก็เลยมาถามแล้วก็บอก เพราะการบอกย่อยๆบ่อยๆไม่ใช่ย่อยๆนะบอกบ่อยๆก็รู้สึกว่า โอ้มีประโยชน์แล้วก็ตอนนี้ก็ไปเรียนเพิ่มแพทย์แผนจีนแผนไทย อินเดียไต้หวันญี่ปุ่น ไม่ใช่จะมาเป็นหมอแต่จะมาบอกหมอเหมือนน้องรัตนาวดีว่ามันมีแบบนี้นะลูกมันมีแบบนี้นะแล้วมันมีแบบนี้นะหลากหลายสาขาหลากหลายแนว แต่ที่นี่ใจนำกายสำคัญที่สุดคือไม่มีร่างกายไหนเลย ที่มีสุขภาพดี ถ้าตกอยู่ในภาวะจิตใจที่ย่ำแย่แม่ยืนยันเลย คุณทานอาหารอย่างปรีเปรม แต่คุณทานไปเศร้าน้ำตาไม่มีทางอาหารนั้นจะเป็นยาของคุณเลยแล้วคุณไม่รู้จักเคี้ยวไม่รู้จักเดี๋ยวตอนจบรายการเราจะมีต่ออยากฟังเป้า อยากฟังเป้า อยากฟังเป้า วัยรุ่นปล้าอย่างเงี้ย เนาะเดี๋ยวมาต่อกันเรื่องธรรมชาติบำบัด จริงๆก็คือชัดเจนที่เราเคยได้ยินใจเป็นนายกายเป็นบ่าว อันนี้เรื่องจริง แล้วที่นี่ก็คือเน้นในเรื่องนี้ด้วย ใจนำกายซึ่งท่านสอนชัด ค่ะ แล้วได้ประโยชน์ แล้วก็ทำให้เราง่ายๆ ผู้ป่วยเนี่ยเยอะอย่างไอ้นู่นนี่มิกนั่นทำไม่ไหวพอทำไปแค่เห็นไหมมีหลากหลายสูตรเยอะแยะหมดเลย ค่ะ จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่แบบไม่ใช่ไกลตัวของดินน้ำลมไฟอาหารพลังชีวิตคือผักผลไม้ใกล้ๆตัวเรานี่แหละ แม่โดนไป 6 เดือน กว่าแม่จะได้ทานผัก ค่ะ 1 ปี หลังจาก1 ปีเพิ่งได้เสริมข้าว บางคนบอกเดี๋ยวขาดนู่นขาดนี้เราไม่ได้สุดโต่งแต่เรากำลังล้างระบบมันต่างหากเดี๋ยวนี้แม่ก็ทานได้ป่านนี้ก็ไม่ได้ผอมเกินไปครั้งแรกๆผอม แล้วตอนนี้อายุเข้านี้เขาก็ปรับเปลี่ยน แล้วเดี๋ยวมีลูกศิษย์ธรรมชาติบัตรกองงานธรรมชาติบัตรจะงานอาสาสมัครล้วนๆเลย ค่ะ ก็เรียนเชิญ เมื่อสักครู่ก็เห็นบอกอยู่เหมือนกันว่าเราก็มีเป็นต้องบอกว่าเป็นศิษยานุศิษย์ของธรรมชาติบำบัดนะคะของเราสวัสดีนะคะ พี่นกนะ พี่นกนะคะไม่ใช่ธรรมดานะคะ คนนี้เมื่อกี้แม่ครูอู๋บ ผ อก อ ว่า สำนักงบประมาณ นี่สวัสดีค่ะท่านเป็น นี่มา ผอ เพิ่งมา สำนั จาก งบประณ ใต้นะ ท่านผอคะหนูนั่งข้างล่างดีกว่า ไม่เป็นไรค่ะ นกนั่งนี่นั่งกับแม่มา คนนี้นะคะเมื่อกี้นี้เราก็เห็นกัน นี่ความดันพี่นกเป็นความดัน ค่ะ แล้วก็ภูมิแพ้อย่างแรง พี่นกความดันหายภายในเท่าไหร่ลูก ภายใน2 อาทิตย์ค่ะ เห็นไหมคือความดันต้องกินยาตลอดชีวิต เดี๋ยวเรามารู้กันว่าพี่ๆหายกันอย่างไร ไม่ใช่ว่าแม่เป็นผู้วิเศษ แม่ไม่ได้เคยอุตริเป็นหมอเจ้าค่ะ ค่ะ แม่บอกไปไหนแม่เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งแต่ใช้กระบวนการเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เหมือนที่ท่านอาจารย์คุณแม่ชีสันสนีสอน เราใช้หัวใจในการทำงานไปที่ไหนก็เบิกบานแฉ่งแบงค์ทุกที ใช่ไหมคะคือต้องบอกเก้าอี้มาแล้วค่ะ ขอบคุณ มา ค่ะ นั่งคุยด้วยกันเลยนะคะ คืออันนี้เป็นบรรยากาศสดๆ คือที่นี่เหมือนเป็นครอบครัวค่ะ ใช่ เราเจอใครเราทักกันเรามา เนี่ยคนนี้ก็ ร่วม ต้องคุยด้วยนะคน ใช่ นี้ได้กับคอร์สแรกเหมือนกัน ใช่ไหม น้องนาย คะ ได้ตั้งแต่คอร์สแรกเป็นคนวิ่งเอาผ้ามาโพกมาคนอื่นเขาใช้2 ผืนแม่เป็นตั้งเลย น้องนายเป็นคนหาผ้ามาแล้วเนี่ยผอมๆตายแล้ววะจะเอาข้าพเจ้าไหวไหมนี่สด เนี่ยนะคะ ทุกอย่างเราช่วยเหลือกันนะคะ เพราะว่าจริงๆเราที่นี่อย่าง ๆเรา ที่บอก เป็นบ้านเจ้าค่ะ เป็นบ้านครอบ เป็น ครัว บ้าน เดีย ห ว ลัง กัน ที่2เจ้าค่ะ ตอนนั้นที่พี่นกมาของพี่นกนอกเหนือจากอาการความดันแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะพี่ เป็นไมเกรนเป็นภูมิแพ้อย่างหนักอะนะคะ ค่ะ แล้วก็มีลินสีดวงทวาร อ๋อ แล้วก็เพิ่งหลังจากผ่าตัดมดลูกอะไรออกหมดไปหมดแล้วเรียบร้อยเป็นภาวะเนื้องอกด้วยค่ะ จะตามเจอแม่เกือบ2 ปี ค่ะ ก็กว่าจะได้พบแม่อู๋ไม่ได้ง่ายๆนะคะ
แล้วพอจะเข้าจริงก็ปรากฏว่าปีนั้นน้ำท่วมอีก โอ้ เสถียรธรรมสถานเลื่อนคอร์สก็เลื่อนไปเรื่อย เออ ค่ะ แต่เราก็ได้มาเจอกัน ๆ ค่ะ ในวัน แล้วเราก็ หนึ่ ได้ ง เจอกัน เอ ค่ะ อ เจ้านายคือ เจ้านายพี่นกเป็นคน คืออย่างนี้นะคะตอนสมัยนั้นเรายังเป็นเลขาท่านอยู่ใช่ไหมคะเจ้านายบอกว่าเธอรักษาทางโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมาตลอดชีวิตตั้งนานและตั้งแต่เด็กเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เด็ก ๆเลยนะคะ ค่ะ บอกว่าลองมารักษาแนวทางธรรมชาติบำบัดดูบ้าง ท่านก็ไปหาชื่อแม่อู่มาค่ะคุณชัญญาเสรีบุตรอักษรเสถียรธรรมศาสตร์เราก็เลยมาเข้าคอร์ส อืมซึ่งตอนนั้นที่พี่นกเข้าคอร์สเนี่ยค่ะคือครั้งเดียว ครั้งเดียวแล้ว ก็คือ7 วัน นำแนวทางไปปฏิบัติ ต่อที่ ต่ บ้า อน เนื่องค่ะต่อเนื่องตอนนี้ทำมาเกือบ5 ปีแล้วค่ะ 5 ปี ค่ะ แล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะที่เป็นไม่ว่าจะเป็นความดันไม่ว่าจะเป็นทุกๆ สิ่งทุกๆอย่าง ก็ไม่เป็นแล้วอะค่ะแล้วเราเลิกทานยาหลวงทั้งหมดเลยนะคะ ภายใน 5 ปีนี้ไม่ได้ทานอีกเลย เพราะมันจะมียาธรรมชาติบำบัดของเรามะขามเปียกมะนาวมะพร้าวใบย่านาง นี่คือยาของเราค่ะ อ๋อก็คือในคอร์สเนี่ยก็จะบอกวิธีการ ใช่ ในการ ค่ะ ดำรงชีวิตหลังจากที่ออกไปจากที่นี่แล้วด้วย คือเราต้องรู้จักพึ่งพาตัวเองเจ้าค่ะ ไม่ใช่ยกภาระการเจ็บป่วยของเราให้กับคุณหมอกับโรงพยาบาลหรือ ค่ะ พยาบาล ตอนนี้ท่านอาจารย์คุณแม่ชีไปทำ MOU กับหลายโรงพยาบาล เราได้เห็นความทุกข์ยากว่าคนไข้1 คน มีญาติมาเต็มเลย แล้วก็มานอนตามพื้นตามระเบียง ท่านอาจารย์คุณแม่บอกทำยังไงถึงคนป่วยน้อยที่สุด นี่คืองานต้นแบบของธรรมาสมที่ครูบาอาจารย์ถามว่าท่านอยู่สบายไหมสบายมาก ท่านอยู่ของท่านสวยงาม ค่ะ แต่ทำไมท่านต้องเหนื่อยเพราะใครเพราะท่านอยากรับใช้ผู้อื่น อยากให้เป็นสถานที่ที่เรามาดูแลกันแบบนี้ก่อน ค่ะ มาดูแลกันแบบนี้พึ่งพาตนเองก่อนใช้อาหารที่มีพลังชีวิตทำยังไง ไม่ใช่ไปยกภาระของเราให้กับคุณหมอลงมาคุณหมอกับพยาบาล ก็ป่วยเยอะ ค่ะ แล้วถ้ายาดีไม่ได้ก้าวล่วงเพราะรักหมอกับโรงพยาบาลสุดชีวิต เพราะเรา ก็ อ เป็น ยู่ ครอบครัวหมอ ใช่เพราะเราเป็นครอบครัวหมอแล้วเราอยู่อ่ะ ถ้าไม่ได้พึ่งท่านเราคงตายไปไหนแล้วไง อืม แต่ว่าอย่าไปยกภาระให้ท่านก็ป่วยเยอะเครียดก็เครียดการฟ้องร้องก็ มี เย ฟ้อ อะ งร้องด้วยใช่ เพราะเดี๋ยวนี้เราจะต้องพึ่งพาตัวเองก่อน ค่ะ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่นะเครียดนู่นนี่นั่นอย่างเช่นว่ายานอนหลับยาคลายเครียดมันไม่จำเป็นไหมพวกเนี้ย อืม กายอยู่นี่ใจอยู่นี่แล้วเราพึ่งพาตนเองอย่างนี้ก่อน แต่ไม่ใช่ว่าคุณโดนขวานจำหัว โดนรถทับคุณก็ธรรมชาติบำบัดคือคุณ กายอยู่ ก็ตาย นี่ ก่อน ใจอยู่นี่ คุณก็ตายก่อนนะ แม่ครู แบบ อู่บอกไว้ ใช่ เออ ไม่ได้ เออ แค่บอกว่าโยนปืนยิงอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วที่บอกว่าอ่อนเพลียเนี่ยมันมีเทคนิคอย่างไร ค่ะ เนี่ยมันมีเยอะแยะกับแนวทางธรรมชาติบำบัดพี่นกก็ไม่ได้พึ่งยาเลย ซึ่งงานหนักมากดูเงินของประเทศ ตอนนี้ไปอยู่ทางใต้คุมตั้งหลายจังหวัดลันลับปาจิงโกะเพราะงานกุศลคืองานของเรานี่บินมาบอกมาเลยเดี๋ยวเราจะมีคอร์สเราก็จะทำงานกันวันอังคารนี้เราจะมีคอร์สที่ 49 ใช่ วันที่ 27 ถึง 30 ก็คือวันอังคารที่กำลังจะถึงนี้ก็คือทั้งพี่นก แล้วก็แม่ครูอู่จะร่วมอยู่ในคอร์ส อา ด้วย สา ไหม ส คะ มัครเยอะแยะเจ้าค่ะ โอ้โห เยอะแยะเลย ซึ่งแน่นอนนะคะ เมื่อกี้นี้อย่างที่แม่ครูอู่บอก ในวันอังคารนี้นะคะ เป็นครั้งที่ 49 แล้ว คือมันเป็นการยืนยันว่าโหมันมาถึงครั้งที่ 49 แล้วเรามีบรรยาย อะ ที่อื่นอีก เพราะฉะนั้น อืม งานเราแม่เต็ม 24 ชั่วโมง เมื่อคืน ค่ะ ก็มีเคส ซึ่งเคสหนักๆจะมาตอนกลางคืน เพราะร่างกายไม่ได้พัก ค่ะ เมื่อได้พักเขาจะไปซ่อม เพราะฉะนั้นเราอย่าทานอาหารกันเยอะ จนกระทั่งร่างกายก็ย่อยโมอยู่นั้นแล้วเมื่อไหร่เขาจะได้ซ่อมให้คุณ เนี่ยมันมีเทคนิคมันไม่ยาก ซึ่งแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ในครั้งที่ 49 นี้ วันอังคารนี้ เต็มค่ะ เต็มเลยก็คือตลอด 20เอาเต็มแล้วเหรอคะ เต็มแล้ว อ๋อ เต็ม เอาละ มาก ค่ะ ก็เป็น ต้ ว่า องจองคอร์สหน้าร อครั้งที่ 50 นะคะ ก็คือแต่ว่า เดือน ใครที่จองไว้แล้ เดือนพฤศ ว จิกา เดือนพฤ เจ้าค่ะ ศจิกายนนะคะ แต่ว่าสำหรับคน มา ที่ เรียนรู้ก่อนที่จะต้องไปนอนเสียบท่อนู้นท่อนี้ใน ICU หรืออให้เขาทำอะไรกับเรา เราเรียนรู้ศาสตร์แห่งการใช้ชีวิตศิลปะแห่งการพึ่งพาดูแลตัวเองกันเถอะ อืม มันสำคัญจริง ๆ ดูแม่สิ อืมต้องบอกว่า ว่าจริงจังมากเรื่องนี้ คืออยากให้กล้อง close up มากคือแม่ครูอู๋พูดจริงๆนะคะ ใครมาอยู่ใกล้ๆ จะไม่รู้สึกว่าเขาเคยป่วยอะรวมถึงอย่างพี่นกมานั่งเนี่ยมันชัดเจนมากว่านี่หรือคือคนที่ดูแลเงินของประเทศที่มันเครียดมากนะคือเขาดูแลทั้งประเทศนะคะ แล้วเขาเคยเป็นหลายโรคมากอย่างที่พี่นก ต้องอนุมัติงบเยอะแยะ แต่วันนี้ออกทีวีถ้าจะแย่แล้วลูกเอ้ย
คือน่าสดใสมากทั้งคู่นะคะ แล้วมั่นใจว่าทุกท่านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยต้องมีอะไรบางอย่างแหละมีความเครียดความอะไร คือเราสามารถที่จะก้าวผ่านเรื่องพวกนั้นได้อย่างแน่นอน ลูกศิษย์ที่เข้ามาตั้งแต่3 ขวบจันเท่าไหร่นะ 80 กว่า คุณแม่มารีนี่โลกบ้านหมุนต้องเสียเงินเดือนละ20,000 กว่าบาทเดี๋ยวนี้คุณแม่รวยแต่งผ้าไหมเที่ยวทุกวัน เงินมีเงินตัดผ้าทุกวัน นี่นั่งแอบอยู่นี่ คุ คุณ ณแม่ แม่นก นะคะคุณแม่อยู่ข้างหลัง ลูกศิษย์สวยทุกวันแล้วเนี่ยเราเห็นคนที่นั่นแล้วเรามีความสุขนี่คือของขวัญที่แม่ได้รับว่าแม่เดินเส้นทางมาเนี่ยลองมาเดินตามแม่ดูไหมแล้วก็ไม่ได้เสียอะไร แม่เป็นอาสาสมัคร ทุกคนเป็นอาสาสมัครพอเราหายแล้วเรามารับใช้ผู้อื่นต่อพวกหนูมาเรียนรู้มาหายแล้วว่างก็มารับใช้คนอื่นต่อ จะรับใช้ที่นี่หรือรับใช้ที่ไหนก็ได้ แต่เราใช้ตัวเราเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่วันๆง่างเหี่ยวนั่งแห้งใครก็ยังอยากมาคบกับเราแป๊บเดียว3 ครั้งเขาก็ไม่มาดูเราแล้วถ้าเราบานป่วยก็ป่วยสิแต่ใจเราไม่ป่วยไงถูกไหมไม่ใช่ฉันป่วย ไปไหนฉันเครียด น้ำลายยืดด้วยนิดนึง ใช่หมดกันเวลาเร็วมากเลยใช่อีไอโฟนอะไรนะลูก 7 แล้วเดี๋ยวนี้ 7 แล้วอี7มันออกมาถ้าจะ 30,000 กว่าบาทเราอยู่ได้ไม่เกิน 20,000 วันไอ้พวกนี้ 30,000 กว่าบาทแพงกว่าเราป้าเรามานั่งไอ้เฮ้เสียเวลารีบหายรีบสดชื่นรีบทำกุศลต่อยอดพระกุศลนะติดตัวไปทุกที่นะคะแล้วก็มีเงินก็ไว้ไม่ใช่ทำงานจนจะตายพอแก่ตัวไปเอาเงินมาใช้มารักษาตัวหมดไม่เอาค่ะหลายคนในสังคมตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ต้องบอกว่าจากคนที่ทั้งคุณหมอทั้งทุกสิ่งอย่างนะคะลองมาหมดแล้วตรงนี้แหละค่ะเขาก็มานั่งบอกไขความลับของชีวิตด้วยนะคะแล้วก็มั่นใจว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่ตรงนี้อยากเข้ามาร่วมในคอร์สธรรมชาติบำบัดแต่อย่างที่แม่ครูอูบอกเต็มแล้วนะสำหรับวันอังคารนี้นะคะเดี๋ยวรอพฤศจิกายน22-25 พฤศจิกายนนะคะเตรียมตัวไว้เลยแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะที่ 02-519-1119 นะคะวันนี้เวลาหมดเกลี้ยงเลยค่ะเดี๋ยวเราจะลารายการไปด้วยเสียงของคุณยายจ๋าคุณแม่ชีสันสนีนะคะตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่นี่นะคะเดี๋ยวจะนำภาวนาทุกท่านไปพร้อมๆกันนะคะส่วนในวันนี้รายการพิยุสาวิกาและเจอรี่ดีเจอาสาสมัครรวมถึงแม่ครูอู่แล้วก็พี่นกนะคะต้องลาไปตรงนี้ค่ะธรรมะสวัสดีค่ะช่วงลมหายใจแห่งสติลมหายใจเข้าลมหายใจออกดังดอกไม้บานเมื่อเรามีปัจจุบันขณะที่รู้ตัวทั่วพร้อมมีลมหายใจเป็นเพื่อนที่เตือนให้เราอยู่ในปัจจุบันขณะที่มีกายลมที่อ่อนโยนปรุงแต่งกายเนื้อให้ผ่อนคลายใจสงบจากความฟุ้งซ่านจึงรู้ชัดคมจิตที่บริสุทธิ์ตั้งมั่นทำให้ความคิดข้างใหม่คมชัดไม่มักง่ายประมาทเพราะขาดสติจิตเช่นนี้จะมีอิทธิพลที่จะนำพาชีวิตให้มีกายกรรมวจีกรรมที่มีมโนกรรมสุจริตเป็นในฝ่ายสัมมาทิฏฐิใช้ชีวิตอยู่บนหนทางเช่นนี้สัมมาทิฏฐิเป็นดังสารถีเคลื่อนไปอยู่ด้วยความเพียรที่จะใช้ชีวิตอย่างไม่มีอกุศลและทำกุศลที่ไม่เคยเกิดให้เกิดอีกเจริญให้มากทำให้มากในเรื่องของสติสติอลักขาจิตทำงานด้วยทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัวงานศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตไม่ขุ่นมัวเป็นเรื่องของพวกเราทุกคน
การปฏิบัติที่ต่อเนื่องของเราแสดงผลประจักษ์แจ้งชีวิตของเราจะศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตหลุดพ้นนี่คืองานของอริยเจ้าและเป็นงานที่เกิดขึ้นได้อย่าลังเลสงสัยกับการมาว่ามืดหรือสว่างแต่จงมั่นคงและชัดเจนอยู่กับปัจจุบันขณะเพื่อการละสังขารนี้อย่างไปสว่างร่วมกันจึงขออนุโมทนาต่อการเจริญสติขออนุโมทนาต่อการทำอย่างต่อเนื่องและขออนุโมทนาต่อการได้เกิดมาเช่นนี้หายใจเข้าอย่างสงบเย็นหายใจออกอย่างไม่รอการเป็นประโยชน์ร่วมกันธรรมสวัสดีค่ะ ติดตามฟังรายการวิทยุสาวิกาได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้รับฟังพร้อมกันทั่วประเทศทางเครือข่ายวิทยุมก.รับฟังพร้อมกันทั่วโลกผ่าน www.radio.ku.ac.th ติดต่อรายการวิทยุสาวิกาได้ที่ 02-945-6030 หรือตู้ปน1จระเข้บัวกรุงเทพ10230และเว็บไซต์เสถียรธรรมสถาน www.sdsweb.org